เคลื่อนไหวของบุชทำให้บุชชนะเลือกตั้งครั้งที่2ได้อันนี้ย้อนกลับมาถามตี้อีกทีนะครับในฐานะนักศึกษารัฐศาสตร์ด้วยแล้วก็ทำเรื่องของเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารเรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์ก็คือถามว่าอย่างในเมื่อกี้ที่อาจารย์เกษตรยกตัวอย่างเช่นแบบว่าการสร้างสถานการณ์ก็คือเอาการใช้สถานการณ์บางอย่างนะครับเพื่อนำไปสู่ผลประโยชน์บางอย่างของอเมริกาอะไรเงี้ยครับมันคล้ายคลึงหรือแตกต่างจากของไทยมากน้อยแค่ไหนครับไม่โยนของร้อนเลยโอ้แตกต่างกันไหมเหรอคือถ้าจะต่างผมว่ามันจะต่างในแง่ของคนรับสารมากกว่าคนรับสารผู้มีความตื่นรู้และคนรับสารผู้ปิดตาโดยเองผมว่าตรงนี้ต่างแต่ว่าถ้าในเรื่องกลวิธีอันนี้ผมไม่ได้มีเรื่องรายละเอียดอะไรที่จะตอบได้เป็นจักรอะไรขนาดนั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะต่างกันเพราะว่าไทยเราเองก็รับกลวิธีอะไรจากอเมริกามาค่อนข้างมากตั้งแต่สมัยสงครามเย็นสมัยคอมมิวนิสต์ซึ่งผมว่ามันมีมรดกตกทอดสืบเนื่องกันมาอยู่ในเรื่องของกลวิธีทัศนคติในการจัดการข้อมูลในการจัดการประวัติศาสตร์จัดการเรื่องราวต่างๆให้มันเป็นไปตามสตอรี่ที่เราต้องการแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคนที่แตกต่างกันคือผู้รับสารอเมริกันชนถ้าเกิดอเมริกันรู้สิ่งพวกนี้ผมว่ามันจะต่างกับคนไทยรู้ก็ถามพิเศษในคำถามแล้วกันนะครับก็อยากจะรู้ว่าอย่างพอยต์ของไทยครับเราได้รับผลกระทบอะไรจากเหตุการณ์ในวันๆบ้างครับในสายตาของพี่เสงคือตอนผมไม่รู้คือนะครับว่าผมไม่ได้เรียกว่าผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยหลังจากเหตุการณ์มันจบคือซีรีส์เนี่ยมันจบไปนานแล้วแต่ถามว่ามีอะไรไหมผมคิดว่าแน่นอนมีในแง่ของเรื่องของการเข้าเมืองคือมันมีการตรวจตราที่รัดกุมมากขึ้นมีการจัดการกับคนเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายในอเมริกาเพื่อนผมเนี่ยซึ่งเป็นคนอินโดเนี่ยได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างมากคือถามว่ากับคนไทยอาจจะไม่เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นอิสลามสเตทผมบอกนี้แล้วกันถึงแม้คุณจะเป็นคนไทยนับถือศาสนาอิสลามแต่คุณก็ไม่ได้รับผลกระทบในเชิงนโยบายการต่างประเทศและนโยบายของการคนเข้าเมืองแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นเรื่องคนส่วนใหญ่มีผลกระทบและยิ่งกว่านั้นคนเหล่านี้ต้องไปรายงานตัวเช่นในกรณีของเพื่อนผมเนี่ยผมจำได้ว่าหลังจากนั้น3 เดือนเนี่ยสิ่งที่เพื่อนผมทำก็คือว่าชวนผมไปที่มัสยิดของคนอินโดชวนผมไปเพื่อที่ไปดูว่าเทนชั่นที่มันเกิดขึ้นความหวาดวิตกของคนเข้าเมืองที่ผิดกฎหมายของคนอินโดเป็นยังไงลองเนี้ยแล้วก็ไปรับรู้ผมก็สิ่งที่ผมคือว่านี่คือภาวะแพนิคของคนจำนวนมากที่อยู่เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเข้าเมืองไม่เข้าเมืองแต่ว่าการปฏิบัติกับกลุ่มคนใดบ้างในสังคมเหมือนกันซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาหลังจากประเด็นเรื่องของการไม่งั้นจะเรียกว่าในสมัยของมาร์ตินลูเทอร์หรือว่ามันสิ้นสุดลงเรื่องของประเด็นเรื่องของ discrimination ต่างๆในแง่ของเรื่องการเมืองอเมริกาหรือสังคมอเมริกันในช่วง20 ปีก่อนในวันมันไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้แล้ว90เนี่ยเซนติเมนต์ของ90ไม่ว่า generation X นั้นมันเป็น reality bias อ่ะคือมันเป็นความเป็นจริงของสังคมที่ทุกคนทำอะไรก็ได้ทุกคนรู้สึกว่าสังคมอเมริกามันเป็นสังคมของอันที่เปิดคนเนี่ยให้ทำในสิ่งที่ต้องการแม้แต่ว่าคุณจะเข้าเมืองจะผิดกฎหมายอย่างไรหรือว่าเวลาถ้าเกิดคุณเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายแล้วคุณอยู่ในรัฐอย่างนิวยอร์กสเตทเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยนะถ้าเกิดคุณไม่ออกนอกประเทศอเมริกาหรือคุณไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยชีวิตคุณสามารถอยู่ได้ทั้งชีวิตอะในเซนติเมนต์ตรงส่วนนั้นที่คนเพราะอะไรเพราะคือมันมีรัฐการ protection คนที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
ลูกหลานได้สิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายทั้งการศึกษาการสาธารณสุขอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณถือว่าคุณเป็นคนในสังคมนะเป็นนิวยอร์กเกอร์ที่อย่างไรคุณมีคุณอุปการในของเลเบอร์เรื่องของสิ่งต่างๆมาให้กับสังคมส่วนนี้เรื่องผิดเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายคนละเรื่องกันตราบใดก็ตามที่คุณไม่ใช่คนที่ผิดทำผิดกฎหมายหรือเป็นอาชญากรในสังคมนั้นเนี่ยคุณได้รับการโปรเทคจากกฎหมายมันจะไม่มีการเรียกมีเจ้าหน้าที่ของตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาจับยกเว้นจะมีบางกรณีที่มีปัญหาในเรื่องของการแกล้งระหว่างการหรือมีการสุ่มตรวจกันบ้างบางทีแรงงานผิดกฎหมายซึ่งน้อยมากและยากมากเพราะสุ่มตรวจทีไรก็คือต้องการก็คือกระบวนการรีดไถนะถ้าพูดอย่างนี้แล้วกันมีทุกสังคมนะไม่ใช่แค่สังคมไทยเท่านั้นนะอเมริกาเขามีให้กระบวนการจุดจับพม่าหรือจับกะเหรี่ยงในอเมริกาแล้วก็สุดท้ายเจ้าของจะต้องมาถ่ายมาจ่ายนี่หมดนะอันนี้ยืนยันอันนี้ผมคิดว่าตรงส่วนในแง่ของถ้าผมจำไม่ผิดลิสต์ของประเทศโดยรวมในไม่ต้องพูดถึงในแง่ของอเมริกากลางในส่วนของตะวันออกกลางพวกแอฟริกาเหนือก็อยู่ในลิสต์อินโดนีเซียถูกแน่ของเนี้ยมาเลเซียบ้างมีสุดคือประเทศนี้รวมมีผลกระทบแน่ไทยอาจจะมีก็แค่กระบวนการที่คุณจะเข้าประเทศอเมริกายากที่ขึ้นครับผมก็ต่อไปจะเปิดให้วงข้างล่างได้แลกเปลี่ยนนะครับมีคำถามก็สามารถยกมือแลกเปลี่ยนได้นะครับแต่มีข้อแม้นิดนึงคือพอดีมีกฎกันเล็กๆคือว่าช่วยบอกด้วยนะครับว่าวันนั้นที่เกิดในวันเนี่ยตัวคุณเองทำอะไรอยู่ คือก็อยากจะรู้เป็นกิมมิคเล็กๆเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยครับผมเล่นเกมแจกเลยแจกน้ำเปล่าครับสามารถยกมือถามได้นะครับโอเคครับต้องถามก่อนหรือต้องเล่าก่อนได้ครับในวันเหรอจำได้ตอนนั้นเป็นวันที่น่าจะเป็นเหมือนกับวันนั่งเครื่องบินกลับมาบ้านพอดีกลับมาที่นี่พอดีเหมือนกับว่าไปเข้าคิวอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็บอกทำไมแถวมันยาวจังใช้เวลาตรวจนานมากตรวจอันนี้ค่ะตรวจของอะไรนานมากแม้แต่ร่มที่เราเอาเข้ากระเป๋าทุกวันเขาก็ยังแบบเปิดมาดูหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้นมันมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเราก็ไม่ได้สนใจกันพอกลับมาบ้านปุ๊บน้าขับรถมารับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนหรือเปล่าเขาเรียกว่าเมื่อคืนจำไม่ได้ละคือเขามารับตอนเช้าบอกว่าเนี่ยมีคนแบบขับเครื่องบินมาชนตึกเวอร์เทรดอะไรเงี้ยนะก็ประมาณนี้แหละไอ้คอมเมนต์อะไรต่างๆในนั้นก็ไม่เป็นไรไม่น่าสนใจคำถามก็คืออยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคนนิวยอร์กคิดกับคนมุสลิมยังไงบ้างเท้าความว่าคำถามนี้ก็คืออยู่ที่เยอรมันนะคะก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนคนเยอรมันเขาก็มีบ้างเหมือนกันเรื่องมุสลิมเพราะว่าที่ประเทศมันจะมีคนตุรกีเข้าไปเยอะคือไปทำงานหลังสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมแต่เขาก็จะแบบไม่ค่อยแบบสูงสิงยุ่งกันมากเพราะคนเยอรมันก็ไม่ได้เป็นเมลติ้งพอตเหมือนอเมริกาไงเหมือนกับว่าเขาแบบก็อยู่ของเขาแยกกันอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากใน11นี่รู้สึกมันจะมีกระแสต่อต้านคนมุสลิมเยอะขึ้นมากซึ่งคนเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะกล้าต่อต้านใครแล้วพอต่อต้านใครพวกเขาก็จะชี้หน้าด่าว่าเป็นนาซีใช่ไหมเขาก็จะเงียบๆไว้แต่ตอนหลังเสียงมันเริ่มดังขึ้นที่ยุโรปก็คล้ายๆกันเหมือนกับมันจะเริ่มแบบคนของมุสลิมก็จะรู้สึกเย็นๆหนาวๆร้อนเลยไม่รู้ว่าที่อเมริกาซึ่งนิวยอร์กเป็นหนึ่งน่าสนใจว่า1เขาเป็น melting pot เขามี multicultural อะไรเยอะอยู่แล้วแต่2เขาก็เป็นที่เกิดเหตุเลยไม่รู้ว่าอย่างตอนที่อาจารย์กลับมาไม่รู้ว่ามันกี่ปีแล้วเนาะหลังจากใน11เนี่ยมันเปลี่ยนไหมทัศนคติคนนิวยอร์กตอนนี้มันเปลี่ยนไปไหมหรือมันเปลี่ยนเยอะจากก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะให้นิวยอร์กเกอร์ตอบครับคือถ้าผมจำได้นะผมไม่คือตอนนี้แล้วกันถ้าเรารู้จักคนมิดเดิลอีสต์นะฮะ
ก็เหมือนเรารู้จักพื้นบ้านคือเส้นของถ้าสำหรับคนเส้นของนิวยอร์กอย่างเช่นคนมิดเดิลอีสต์สิ่งอาชีพที่คนมิดเดิลอีสต์ทำมากที่สุดใน2-3อาชีพก็คือมีร้านโกริสโซล่าขายของชำถ้าเราซื้อเข้าประจำเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยกอะไรแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่คุ้นหน้าค่าตาเขาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีความทางแรงใจเล็กน้อยอันนี้เรื่องปกตินะในสังคมที่กำลังmanipulate ข่าวสารข้อมูลเนี่ยมันทำให้คนอย่างนี้เนี่ยถูกมองแต่ถ้าถามว่าสำหรับนิวยอร์กเกอร์เองเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรที่รุนแรงมากกับสภาวะตรงนั้นยกเว้นถ้าเกิดสมมติคุณอยู่นอกเมืองหรือคุณมีนักท่องเที่ยวที่มาจากมิดเดิลอีสต์ก็พยายามจะถ่ายภาพในที่ต่างๆอันนี้แหละอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นที่หวาดระแวงเพราะเหมือนคือแล้วสมมติคุณมาเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาชมสถานที่ท่องเที่ยวในนิวยอร์กแล้วคุณไปถ่ายรูปในบางจังหวะบางมุมต่างๆโดยเฉพาะมุมที่เป็นพาโนรามาทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อยู่ในนิวยอร์กเองก็รู้สึกกว่าวิตกเหมือนกันว่าเฮ้ยมาทำแผนจารกรรมหรือแผนก่อการร้ายหรือเปล่าอันนี้เกิดขึ้นจริงๆนี่นะฮะลูกศิษย์ผมเล่าให้ฟังซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาขึ้นรถซับเวย์แล้วก็เขาเห็นคนมิดเดิลอีสต์มายืนถ่ายรูปซึ่งเขาถ่ายรูปเป็นยังไงก็ถ่ายรูปตามในเนี่ยเอาแบ็คกราวด์แมนฮัตตันอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแต่ว่าเซนส์ของความรู้สึกมันไม่ใช่ไงมันรู้สึกว่ามันพิเทนอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่จะมาวางผังการก่อการร้ายอย่างเงี้ยอันนี้คือเซนส์หนึ่งที่ผมรู้สึกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโทนมันก็ลดลงกับแต่นี้ในบางชุมชนอาจจะมีค่อนข้างรุนแรงของชุมชนที่อยู่ในแง่ของซับเบิร์บของนิวยอร์กเนี่ยร้านโกลด์สโตร์อาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่ามันมีคนที่สูญเสียคนต่างๆตอนนี้เนี่ยความโกรธแค้นหรือต่างๆมีแต่ว่ามันไม่ได้การปะทุที่ชัดเจนเท่าอันนี้ผมจำได้หลังจากที่ผมอยู่แมนฮัตตันแล้วตอนปีท้ายๆก่อนที่ผมจะจบเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ไหวแล้วในแง่ที่ว่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันถีบตัวขึ้นไปเป็น1,700 เหรียญต่อเดือนจากเดิมที่ผมเสียประมาณ700-800 เหรียญทั้งนอกนี้พยายามที่จะคิดเอาคนที่อยู่ต่างผมก็ไปอยู่นอกเมืองแล้วก็ไปเจอก็เห็นเซนติเมนต์นั้นบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงแต่ว่ามันมีความหวาดระแวงความคลางแคลงใจบ้างเล็กน้อยอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ที่ไอรอนนิ่งที่สุดอีกอันเนี่ยก็คือหลังเหตุการณ์ในวันเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยคอนเวิร์สมุสลิมมากคือในขณะที่หวาดระแวงเนี่ยในทางตรงข้ามเนี่ยถ้าไปดูเปอร์เซ็นต์เทรดคือไม่ใช่แค่วันนิวยอร์กนะมีการเลยมีการคอนเวิร์สจะด้วยการพยายามตอบโจทย์ในเชิงสปิริตชัวลหรือก็ตามเนี่ยโดยการเข้าไปศึกษาในแง่ของตัวคำสอนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ผมแต่ว่าผมไม่ได้เวลาไปสืบค้นนะแต่ว่าอ่านข่าวอ่านจากงานในแมกกาซีนเนี่ยมันพบว่ามีปริมาณที่มากๆหลังจากที่คนเหล่านี้พยายามค้นพบหรือการตอบโจทย์ในตรงนี้กับชีวิตมีคำถามจากข้างล่างเขาถามเรื่องนิวยอร์กโอเคครับด้านหลังครับหลังที่นะครับตะโกนเลยตอนนั้นก็ทำงานอยู่อะค่ะที่ว่าที่เมืองไทยมันจะเป็นตอนเย็นนะคะจำได้ว่าประชุมอยู่ในห้องประชุมอยู่กับแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาถึงเพื่อนที่อยู่ในที่ประชุมอะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีว่าทำไมถึงไปรับโทรศัพท์ตั้งนานเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในห้องแล้วเล่าให้ฟังว่าน้องสาวของเขาซึ่งอยู่ที่นั่นนะคะเล่าว่ามีอะไรเงี้ยเขาก็เล่าเหตุการณ์แล้วพวกเราก็บอกว่าน้องสาวโทรมาเล่าหนังทำไมคือเรานึกว่าเรื่องที่มันเล่ามันเหมือนหนังนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็จำได้ว่าเหมือนกับว่าติดอยู่กับโทรทัศน์เลยเป็นวันๆนะคะก็คือดูอยู่นั่นแหละดูเป็นวันๆอย่างนี้นะคะทีนี้เรื่องอื่นที่จำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่า
คนเนี่ยต้องการข้อมูลมากๆเลยแล้วก็มันจะมีสถาบันจำชื่อสถาบันไม่ได้นะคะของดร.เทียนชัยวงศ์ชัยสุวรรณเป็นอาจจะเป็นสถาบันนโยบายศึกษาหรืออะไรเงี้ยค่ะซึ่งอยู่ที่ตึกช้างนะคะก็จัดเรื่องนี้เลยก็บอกว่าคนแน่นจนล้นห้องเลยเพราะว่าคนอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่10 ปีผ่านไปแล้วก็จำไม่ได้นะคะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเข้าใจว่าเขาพยายามจะอธิบายค่ะว่ามันมีความเป็นมายังไงอะไรไงแล้วก็แต่ในงานวันนั้นน่ะมันจะมีเอกสารออกมาชุดหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของ conspiracy theory ซึ่งเข้าใจว่าไม่ใช่สถาบันนั้นแจกเป็นเอกสารชุดหนึ่งเลยว่ามันเหมือนว่าเป็น plot ของอิสราเอลนะคะแล้วเราก็เอาเอกสารนั้นกลับมาบ้านด้วยแต่ก็รู้สึกว่าไม่พอใจมากว่าไปคิดอย่างนี้ได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงที่จะฆ่าคนทั้ง 3,000 กว่าคนเนี่ยเป็นเอกสารมันก็ว่าเขียนโดยฝรั่งแล้วบอกว่าเป็น conspiracy theory นะคะก็รับมาแต่ว่าสักพักนึงก็ไม่อ่านแล้วโยนทิ้งไปนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่จำได้ก็คือว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าหนังสือที่เกี่ยวกับมุสลิมในอเมริกาเนี่ยขายดีมากซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีอะค่ะที่ว่าเวลาคุณมีปัญหาเนี่ยคุณต้องหาความรู้กับเรื่องนั้นนะคะแล้วเขาบอกเลยว่าตัวเลขคนที่พยายามที่จะศึกษาเกี่ยวกับมุสลิมเนี่ยมันสูงขึ้นมากแล้วก็หนังสือก็ขายดีมากนะคะถ้าอีกเรื่องนี้ที่จำได้ก็คือว่าไอ้กระแสความรักชาติจนข้างชาติเนี่ยทำให้คนเนี่ยซื้อธงชาตินะคะไปติดในที่ต่างๆแต่ที่น่าขำมากก็คือว่าเขาก็ถ่ายไปที่เมืองจีนเขาบอกว่าบริษัทผลิตธงชาติที่เมืองจีนเนี่ยผลิตไม่ทันอย่างนี้ย้อนกลับมาถามพี่ก้องแล้วกันครับในฐานะการก็คือว่าถ้าคนทั่วไปเนี่ยเวลาจะทำความเข้าใจกับมุสลิมเนี่ยเราควรจะเริ่มศึกษาอะไรและควรจะทำความเข้าใจอะไรบ้างครับโหยากจะบอกว่ายังไงคือผมก็เอาง่ายๆก็ได้นะนี่เดี๋ยวนี้แถวข้าวสารชอบดูในชีชามานาบูเนี่ยนี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับพูดจริงๆผมยังเคยเขียนคอลัมน์เรื่องนี้ว่าพวกนี้ก็อาจจะเน็ตแนวมุสลิมอะไรอยู่ถึงตอนดูนี่ก็ดูแฮปปี้กันดีแต่ว่ามีสูบกับเบียร์ซึ่งมันประหลาดเนี่ยถ้าเป็นแขกไปอียิปต์ก็ต้องกินกับชาใช่ไหมก็เข้ากันดีนี่มีวัตถุมาคดีแต่ว่าสูบชีชามันก็แปลกๆดีแต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับจริงๆคืออย่างน้อยถ้าเรารู้สึกว่าไอ้ที่เราดูอยู่นี่มันมาจากไหนมันทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมเขาถึงดูเพราะว่าสังคมการบันเทิงของเขามันเป็นยังไงคือผมว่าถ้าจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆก็ได้เริ่มจากสิ่งเหล่านี้ก็ได้เริ่มจากสิ่งที่มันใกล้ตัวไม่ต้องไปศึกษาคัมภีร์หรืออะไรเงี้ยผมว่ายากไปเพราะว่าคัมภีร์ถ้าศึกษาเองไม่มีคนสอนบางทีมันสับสนเพราะว่าคัมภีร์กุรอานนี่มันจะเรียกว่าอย่างไรดีแบบมันโพสต์โมเดิร์นใช่ไหมคือไปเรื่อยนะคือประโยคท่อนเดียวนี่มีประเด็นหลายๆท่อนถ้าไม่โฟกัสแล้วก็ไม่มีคำอธิบายต้องอ่านฟุตโน้ตเหมือนอ่านยูริสิสต้องอ่านฟุตโน้ตตลอดว่าหมายถึงอะไรเพราะว่าไม่งั้นจะประติดประต่อยากมากเพราะว่ามันจะยากเกินไปนิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดอ่านพวกคัมภีร์พวกคู่มือมุสลิมเบื้องต้นอะไรที่เขาสรุปมาเนี่ยผมว่ามันเทคนิคอ่ะคือนี่เป็นปัญหาของศาสนาอิสลามเหมือนกันนะคือบ้าเทคนิคคือมีอะไรบ้างละหมาดยังไงคำสอนยังไงนั่นคือเทคนิคนะครับมันโอเคเทคนิคมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นกุศโลบายเพื่อที่จะนำไปสู่เฟสไปสู่ความเข้าใจนะแต่ผมว่าถ้าคนนอกเนี่ยไปอยู่กับเทคนิคมันจะยากไปหน่อยคือเพราะฉะนั้นเอาที่เอเซนส์เอาที่เขาเรียกว่าอะไรคำสอนพูดยังไงดีคือไม่ต้องไปคิดเรื่องเทคนิคนะครับเอาสิ่งรอบข้างมองถึงศาสนาในเชิงสังคมในเชิงมนุษย์ในเชิงความเป็นไปในเชิงของที่เราจับต้องได้ในชีวิตประจำวันพวกนี้ดีกว่านะฮะเช่นว่าไปกินกับเพื่อนไม่กินหมูก็
ก็คุยกับเขาแต่เริ่มจากตรงนั้นว่าเพราะอะไรอย่างไรใช่ไหมฮะถ้าไม่มีคำตอบก็ค่อยไปหาคำตอบไปเป็นเรื่องๆไปนะฮะหรือว่าคุมผมหรือไม่คุมผมเนี่ยเรื่องนี้นะแต่ในประเทศมุสลิมก็เถียงกันไม่จบดังนั้นเริ่มจากประเด็นเหล่านี้ก่อนก็ได้เริ่มจากประเด็นที่เราเห็นอยู่ประเด็นที่เราสงสัยประเด็นที่เราสึกว่ามันเป็นปัญหาคาใจใช่ไหมเราหาคำตอบไปทีละอย่างไม่ใช่ว่ามันมีคำตอบนะครับบางอย่างก็ยังไม่มีคำตอบแต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้การคุยการถามเนี่ยมันก็จะเข้าใกล้คำตอบไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็เป็นคำตอบของเรานะฮะสังคมชุมชนมุสลิมในกรุงเทพเขาก็ต้อนรับนะไปเดินเข้าไปอะไรก็ได้มันไม่มีปัญหาอะไรก็เขาก็ต้อนรับคือเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนแล้วถ้าเกิดสนใจจริงๆต่อจากนั้นจะไปอ่านคัมภีร์จะไปแต่งงานกับมุสลิมหรืออะไรก็ว่าไปอันนั้นเป็นวิธีเรียนที่ดีที่สุดแต่ว่าก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะคือคัมภีร์นี่คือถ้าอ่านกุรอานเนี่ยผมก็ได้ยินนะเรื่องที่ว่าพอหลังได้วันๆแล้วก็คนสนใจศาสนาเยอะจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไอ้ผลที่ตามมาจากนั้นผมก็สนใจแล้วก็สงสัยนะว่ามันจะเป็นยังไงคือมีหลายๆคนมีเพื่อนที่ไปอ่านเลยเขาก็บอกโอ้โหโหดมากคือกุรอานนี่โหดมากคือสิ่งที่พูดบางอย่างเนี่ยมันอินเทนส์มันแรงมากอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกนะคือคัมภีร์เนี่ยต้องอ่านทั้งในแง่เทววิทยาในแง่ประวัติศาสตร์ด้วยคือมันมีคอนเท็กซ์ของมันคือมันหลายอย่างคือถึงบอกว่าถ้าอ่านแล้วแบบไปเฉยๆเนี่ยบางทีมันจะไม่ได้ความเข้าใจทั้งหมดมันก็จะได้แค่ส่วนหนึ่งถ้าเราไม่มีส่วนประกอบรอบๆด้วยอย่างนี้นะถ้าจะแนะนำก็คือว่าเอาเรื่องง่ายๆก่อนเอาประเด็นที่เราสงสัยประเด็นที่เราสนใจชีวิตประจำวันที่เรามองเห็นแล้วก็มันก็เหมือนเรื่องอื่นครับคือก็เปิดใจกว้างนิดนึงแล้วก็ไอ้ที่เขาพูดกันมาตั้งแต่เด็กว่าศาสนาที่ศาสนาสอนให้เป็นคนดีมาจะฟังดูน้ำเน่าแต่ว่าสุดท้ายผมว่ามันก็จริงแหละคือถ้าเราตั้งต้นอันนั้นไว้มันก็จะเข้าถึงคนอื่นได้ง่ายขึ้นหรือว่ามีเราเปิดใจแล้วก็มองเห็นข้อดีในสิ่งที่มันมีอยู่นะเมื่อกี้มีการพูดเรื่องไอ้ conspiracy อะไรกันเยอะเนี่ยขอตอบนิดนึงก็คือว่าใช่เลยครับคืออย่างที่อาจารย์เกษตรพูดเนี่ยว่าจริงๆสิ่งที่เราเห็นมันเป็นการจัดฉากมันมีคนยิวไม่ตายทั้งหมดในอเมริกาฆ่าคนของตัวเองเพื่อจะวางเดินเกมในต่อไปคือเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่สังคมมุสลิมได้ยินเยอะมากคือถ้ามองเนี่ยมันจะเป็นการคือถ้าจะวิเคราะห์คือผมว่ามันเป็นสงครามข้อมูลนะฮะคือเขารู้สึกว่าเขาโดนข้อมูลด้านเดียวเยอะทุกคนในโลกเนี่ยฟัง CNN ฟัง BBC ฟังสื่อที่อเมริกันสื่อที่ออกมาจากฝั่งอเมริกาอัลจาซีราเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะเหตุนี้ส่วนหนึ่งกาตาร์บอกเฮ้ยจะใช้ได้เพราะเนี่ยต้องขอซะหน่อยอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่อัลจาซีรามันก็ทำเป็นระบบใช่ไหมฮะคือทำจริงจังทำเพื่อซึ่งผมว่าดีนะคือทำเพื่อที่จะแสดงเห็นว่ามันมีหลายเสียงในโลกนี้ไม่ใช่มีแค่เสียงเดียวแต่ว่าถ้าจะพูดถึงในแง่บุคคลในแง่กลุ่มย่อยในแง่ความรู้สึกผมว่ามันมีความพยายามที่จะต่อต้านข้อมูลหลักอยู่เสมอผมว่าอันนี้มันเป็นทุกที่อ่ะมันเป็นการจัดการข้อมูลแล้วก็สงครามข้อมูลในเชิงรัฐศาสตร์ในเชิงสังคมการเมืองปกตินะฮะคือเรื่องที่ว่ายิวไม่ตายเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยพวกเราได้ยินกันแล้วมีเอกสารมีอะไรบอกว่าเนี่ยยิววันนั้นเนี่ยรู้ก่อนแล้วก็ไม่ไปในตึกนั้นนะฮะทั้งหมดเป็นการวางแผนให้ไปเช็คดูได้เลยอย่างนู้นอย่างนี้คนที่ขับเครื่องบินเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือมีหมดนะฮะมีข้อมูลชุดที่แย้งหมดแล้วก็ไม่ใช่ประเทศไทยที่เดียวนะครับทุกที่ที่เป็นโลกมุสลิมนะอียิปต์เนี่ยผมเชื่อว่าไปทำเซอร์เวย์ตอนนี้ผมว่าเกินครึ่งก็เชื่อว่าอเมริกาทำตัวเองผมคิดว่านะคือถ้าเซอร์เวย์จริงๆผมคิดว่าประเทศโลกมุสลิมเนี่ยเกินครึ่งเมื่อกี้ดูในหนังก็ได้มีอีกคนที่เชื่อมีอาจารย์สุชาติคนเดียวที่เชื่อทุกอย่างไม่มีใครเชื่อเลยนะเผาประกันมีเหตุนู้นเหตุนี้คือบินลาเดนตายหรือเปล่าก็ไม่เชื่อเห็นปะเมื่อกี้ที่บอกว่าบินลาเดนอเมริกาออกข่าวว่าบินลาเดนตายคือผมว่าอันนี้มันน่าสนใจคือว่าในความพยายามที่จะต่อต้านข้อมูลหลักเนี่ยมันเข้มข้นมันรุนแรงจนกระทั่งบางทีไอ้คำว่าความจริงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันยิ่งเป็นคอนเซ็ปต์มากขึ้นนะคือทุกคนมีเวอร์ชันของตัวเองอ่ะ truth ไม่มีแต่ version of truth คือเวอร์ชันแต่ว่าจริงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะยิวเนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นเป้าหลักที่จะถูกตั้งแง่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับมาจากตอนที่เราตอนต้นที่เราคุยกันที่มีในเรื่องภาคใต้เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับคือเรื่องภาคใต้เนี่ยเวลามีเหตุการณ์ยิงกันระเบิดแบบดักยิงอะไรโหดๆเนี่ยจะมีชุดข้อมูลที่ต้านฝ่ายรับออกมาเสมอและพวกเราจะได้ยินตลอดนะเช่นที่ดักยิงวันนี้เพราะวันก่อนหน้านั้นทหารพาเนี่ยไปบุกโรงเรียนไม่มีใครรู้พวกนี้ต้องกลับมาเอาคืนแม้แต่เรื่องอย่างครูจูหลิงเนี่ยซึ่งก็มีเหตุมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งว่าเพราะอย่างนั้นอย่างนี้มันถึงเกิดอย่างนี้คือทุกอย่างมีข้อมูลมาต้านหมดและมีคนจำนวนมากที่เชื่อเป็นตุเป็นตะนะครับเชื่อจริงๆนะฮะอัฟกานิสถานเนี่ยที่ไประเบิดบานิยานพระพุทธรูปเนี่ยรู้ไหมฮะทำไม ที่เขาเชื่อกันคืออะไรเพราะว่า UN เนี่ยไปตัดงบฟู้ดไปตัดงบอาหารของตาลิบันเพราะฉะนั้นกูจะเล่นแม่งเลยคือคนตีในการตัดงบฟู้ดเอางบอาหารเนี่ยไปบูรณะพระพุทธรูปก็เลยถล่มพระพุทธรูปอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดกันคือเซอร์คูลเลตกันในหมู่คนมุสลิมอีเมลตั้งแต่สมัยแฟกซ์นะฮะแฟกซ์อีเมลอะไรก็คือพูดกันกระจายข่าวออกไปคือมันมีความพยายามต้านอยู่เสมอไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดนะฮะแต่ว่าคือถ้าเป็นนักข่าวถ้าทำงานหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยมันทุกอย่างเราก็สงสัยหมดให้หรือว่ามันจริงว่านิดนึงเกิดเป็นจริงขึ้นมานี่เราไม่ได้ข่าวนี้ก็แย่เหมือนกันนะสมมติมีใครสงสัยว่าที่พี่บอกยิ่งรักไปทำอะไรที่มันดูไม่น่าเชื่อเลยแบบเกิดจริงขึ้นมานิดนึงเนี่ยคนอื่นได้หมดเราไม่อันนี้บอกนะฮะมันมีความการเล่นกับแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็ความเชื่อที่ว่าข้อมูลมันเยอะมากจนกระทั่งเราหาความจริงลำบากซึ่งผมว่ามันเป็นสถานการณ์ที่โลกนี้กำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามแล้วในวันนี้ผ่านไป10 ปีผมคิดว่าไอ้สิ่งนี้มันก็ยังเห็นอยู่เพราะคนที่ยังไม่เชื่อก็ยังไม่เชื่อมาที่ดูในหนังเขาก็ไม่เชื่อคือไม่ได้พูดตรงๆอาจจะเขินเพราะว่ามีกล้องหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าฟังดูแล้วก็5 คนผมว่าเชื่อแค่คนเดียวนั่นเองมันเป็นการจิตวิทยาอันนี้ในขณะส่วนตัวแล้วถามได้จู่นิวยอร์กเกอร์อีกรอบนะครับก็ใกล้ถึงการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาแล้วครับในเรื่องนี้ที่ถามว่าแนวโน้มของอเมริกาในอนาคตหลังจากเหตุการณ์อเมริกามองไปข้างหน้าอย่างไรบ้างครับทั้งสองฝ่ายทั้งริพับลิกันและเดโมแครตคือผมคิดว่ามองต่างกันคือผู้หญิงเราทิศทางของริพับลิกันเนี่ยมันมาพร้อมกับพยายามที่จะตอบโจทย์กับคนในประเทศพยายามจะดึงเสียงของการเป็นอเมริกันชนมาเป็นความรู้สึกว่านี่คือบ้านนี่คือโฮมแลนด์นี่คือ belonging ตัวเองดังนั้นนโยบายต่างๆที่ทางรีพับลิกันพยายามจะออกโดยเฉพาะในแง่ของไปต่างๆมากมายเนี่ยมันคงไม่ต่างกันในแง่ของทิศทางสิ่งที่พุชทำเท่าที่ผ่านมานะฮะอันนี้ผมขออธิบายนี้กันในขณะที่ว่าของเดโมแครตเนี่ยพยายามที่จะเปิดกว้างมากขึ้นนี่ในการเปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยแต่เดโมแครตของโอบามาเนี่ยอาจจะต่างจากสมัยของคลินตันของที่โจทย์ของโอบามามันยากกว่าของคลินตันอันนี้ต้องยอมรับข้อจริงกันหนึ่งคือว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องของวิธีการเศรษฐกิจโลกหรือปัญหาในแง่ของยูโรโซนเท่านั้นซึ่งผมว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่อเมริกาคอนเซิร์นมากเท่ากับทำอะไรให้การจ้างงานกลับมาอยู่ที่อเมริกาหรือถ้าพูดในภาษาของวิชาการก็คือว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ฐานการผลิตกลับมาสู่อเมริกาพูดง่ายคือถ้าสังเกตตั้งแต่ช่วงคลินตันต้นมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนโยบายของคลินตันด้านหนึ่งเนี่ยมีก็คงมีคนวิจารณ์ก็คือถูกโจมตีว่ามันก็คืออีกอย่างที่พรรคพิการมันออกซึ่งหรือจะพูดก็คือถ้าพูดในภาษาวิชาการมันก็คือกึ่งเสรีใหม่ที่เปิดโอกาสให้บริษัทเรื่องของทุนหรือว่าการเงินต่างๆเนี่ยสามารถจะโฟลว์ตัวเองหรือ decentralization ตัวเองไปในที่ต่างๆได้แล้วก็ generate value ให้กับคนในแต่ละส่วนเช่นการย้ายฐานการผลิตบางส่วนการจ้างงานบางส่วนเช่นในแง่ของ call center ต่างๆก็แทนที่จะ operation แทนที่อยู่ที่อเมริกาเข้าไปอยู่ที่อินเดียหรือประเทศหรือว่าหน่วยงานที่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วแต่ว่าไม่เฉพาะให้อยู่ในการเพื่อที่ประหยัดค่าใช้จ่าย
อันนี้คือโจทย์ของ